ศาสตร์แห่งรักเบญจธาตุแห่งหัวใจสมดุลรักที่พิสูจน์ได้คุณผู้ฟังที่รักคะในจักรวาลแห่งชีวิตไม่มีพลังใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังรักเพราะความรักคือพลังที่ขับเคลื่อนทุกหัวใจทั้งในยามที่เรายิ้มและในยามที่เราน้ำตาไหลแต่คำถามคือรักแบบไหนกันนะที่จะไม่จางหายรักแบบไหนที่จะไม่กลายเป็นบาดแผลในใจคำตอบอยู่ที่สมดุลค่ะหนังสือเล่มนี้จะพาเราเข้าสู่ศาสตร์แห่งรักผ่านเบญจธาตุน้ำไม้ไฟดินและทองไม่ใช่เพียงตำราลี้ลับโบราณแต่คือกฎของธรรมชาติที่สะท้อนอยู่ในทุกหัวใจมนุษย์น้ำคือความอ่อนโยนให้อภัยไม้คือการเติบโตเข้าใจไฟคือความอบอุ่นเติมแรงบันดาลใจดินคือความมั่นคงซื่อสัตย์ทองคือความชัดเจนตรงไปตรงมาเมื่อทั้งห้าธาตุหมุนเวียนเกื้อกูลกันหัวใจจึงสมดุลและความรักก็มั่นคงยั่งยืนความรักไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแต่คือเรื่องของการจัดพลังในใจให้สมดุลใครที่พึ่งพาแต่ไฟแรงบันดาลใจแรงๆแต่ขาดดินที่มั่นคงก็จะวุบไหวใครที่มีแต่น้ำใจอ่อนโยนแต่ขาดทองที่ชัดเจนก็จะถูกเอาเปรียบง่ายๆนี่แหละค่ะความรักจึงไม่ใช่แค่รักกันแต่คือการรู้จักบริหารหัวใจให้สมดุลถ้าคุณกำลังมองหาความรักที่มั่นคงไม่ใช่รักที่แค่หวือหวาแล้วก็จางหายศาสตร์แห่งเบญจธาตุจะช่วยชี้ทางให้คุณเข้าใจหัวใจตนเองและหัวใจของคนรักเพื่อสร้างรักที่ไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ชั่วคราวแต่เป็นรักที่ยั่งยืนรักที่เติบโตไปพร้อมกันและรักที่พิสูจน์ได้ด้วยชีวิตจริงเพราะในท้ายที่สุดรักที่ดีไม่ใช่รักที่ครอบครองแต่คือรักที่เติมเต็มรักที่ไม่ผูกมัดแต่เกื้อกูลรักที่ไม่ทำให้เราหมดแรงแต่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นทุกวันขอให้พลังแห่งธาตุทั้งห้านำทางหัวใจของคุณไปสู่ความรักที่สมดุลมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปค่ะบทนำความรักไม่ใช่เพียงเรื่องหัวใจเต้นแรงแต่คือพลังงานชีวิตที่เชื่อมโยงทุกลมหายใจของมนุษย์เราถ้าความรักปราศจากสมดุลมันก็เหมือนพลังงานที่หล่อเลี้ยงชีวิตแต่ไหลผิดทางจนกลายเป็นพายุที่ทำลายล้างแต่ถ้าความรักดำเนินไปตามธรรมชาติมันจะกลายเป็นแสงอาทิตย์อบอุ่นแต่ไม่เผาผลาญหนังสือเล่มนี้จะพาคุณมองความรักผ่าน3 มิติทั้งจิตวิทยาฮวงจุ้ยและวิทยาศาสตร์เพื่อคุณเข้าใจว่าความรักไม่ใช่เรื่องพรหมลิขิตอย่างเดียวแต่คือศิลปะในการจัดสมดุลของธาตุทั้ง5น้ำคือความสงบและเข้าใจไม้คือการเติบโตไฟคือแรงบันดาลใจดินคือความมั่นคงทองคือความชัดเจนเมื่อธาตุทั้ง5ผสมผสานกันลงตัวความรักก็จะไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่คือพลังที่ยั่งยืนความรักที่ดีไม่ใช่การเอาใจจนตัวเองหายไปไม่ใช่การครอบงำจนอีกฝ่ายหมดอิสระแต่คือการปรับสมดุลให้ต่างฝ่ายได้เติบโตไปด้วยกันอย่างไม่บกพร่องในความเป็นตัวเองในธรรมชาติความรักไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแต่คือสิ่งที่อยู่ในตัวเราเมื่อหัวใจสมดุลความรักก็จะเบ่งบานขอให้พลังแห่งเบญจธาตุพาคุณไปพบรักที่มั่นคงรักที่เติบโตรักที่พิสูจน์ได้และรักที่งดงามเหมือนดอกไม้บานกลางใจค่ะคุณผู้ฟังคะเราทุกคนล้วนแสวงหาความรักแต่ไม่ใช่ทุกคนที่พบรักที่ยั่งยืนเพราะความรักไม่ได้อยู่ที่การเจอกันแต่อยู่ที่การรักษาไว้หนังสือศาสตร์แห่งรักเบญจธาตุแห่งหัวใจเล่มนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของหัวใจแต่คือศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
ทั้งโดยจิตวิทยาฮวงจุ้ยและวิทยาศาสตร์คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมธาตุน้ำถึงแทนความอ่อนโยนให้อภัยและการไหลเวียนของความรู้สึกทำไมธาตุไม้ถึงแทนความเติบโตสนับสนุนและแรงผลักดันทำไมธาตุไฟถึงแทนพลังงานความอบอุ่นและแรงบันดาลใจทำไมธาตุดินถึงแทนความมั่นคงความซื่อสัตย์และการยืนหยัดและทำไมธาตุทองถึงแทนความชัดเจนความเข้มแข็งและการตัดสินใจในแต่ละบทเราจะพาไปสำรวจพลังของธาตุทั้ง5ว่าคนที่มีธาตุเด่นเป็นแบบหนึ่งจะรักแบบไหนและเมื่อธาตุต่างๆมาพบกันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์อย่างไรธาตุน้ำเมื่อคู่กับธาตุไฟจะเกิดอะไรขึ้นธาตุไม้เมื่ออยู่กับธาตุทองจะสมดุลหรือขัดแย้งและเราจะปรับความรักให้อยู่ตรงกลางได้อย่างไรเพราะความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่การตามใจจนหมดตัวตนไม่ใช่การครอบครองจนอีกฝ่ายหมดอิสระแต่คือการรู้จักจัดสมดุลให้ทั้งสองฝ่ายได้เติบโตไปด้วยกันหนังสือเล่มนี้จึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนหัวใจให้คุณได้เห็นทั้งข้อดีข้ออ่อนแอและหนทางปรับสมดุลเพื่อสร้างความรักที่ไม่ใช่เพียงชั่วคราวแต่มั่นคงและยั่งยืนค่ะเพราะสุดท้ายรักที่ดีไม่ได้วัดที่วันแรกที่เจอกันแต่วัดที่วันสุดท้ายว่าเรายังเดินเคียงข้างกันอยู่หรือไม่ค่ะขอให้พลังแห่งธาตุทั้ง5นำทางหัวใจของคุณไปพบรักที่มั่นคงอบอุ่นและพิสูจน์ได้ค่ะบทที่ 1 พลังแห่งธาตุน้ำความรักที่อ่อนโยนและยืดหยุ่นคุณผู้ฟังคะในโลกที่วุ่นวายความเย็นของน้ำคือสิ่งที่โอบกอดหัวใจได้เสมอคนที่มีธาตุน้ำเด่นจึงเปรียบเหมือนสายน้ำที่ไหลไปได้ทุกที่เย็นอ่อนโยนและพร้อมจะปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์คนธาตุน้ำมักเป็นผู้ฟังที่ดีในเวลาที่ใครสักคนกำลังทุกข์ใจเพียงการนั่งเงียบๆฟังด้วยความเข้าใจก็สามารถกลายเป็นพลังที่เยียวยาได้อย่างน่าอัศจรรย์ตัวอย่างง่ายๆค่ะเวลาคนรักของคุณเผชิญปัญหาคุณไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาแทนแค่ฟังด้วยหัวใจและยื่นอ้อมกอดให้อุ่นความรักก็เบ่งบานแล้วน้ำเนี่ยไม่ได้มีเพียงความอ่อนโยนนะคะแต่น้ำยังมีพลังในการสร้างบรรยากาศที่สงบในบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงบ่นหรือการโต้เถียงถ้ามีคนทานน้ำอยู่เขาจะใช้พลังแห่งการฟังเพื่อปลอบโยนให้ทุกอย่างคลี่คลายและเปลี่ยนบรรยากาศหนักๆให้กลายเป็นสายลมเย็นๆของความเข้าใจแต่ความรักของธาตุน้ำก็มีบททดสอบเหมือนกันนะคะในช่วงแรกพลังอ่อนโยนจะช่วยสร้างความสัมพันธ์แต่ในระยะยาวต้องรู้จักรักษาความมั่นคงไม่ใช่แค่ยืดหยุ่นจนเสียตัวตนเพราะความรักที่ดีไม่ใช่การตามใจจนหมดสิ้นแต่คือการประคองให้อยู่ตรงกลางอย่างสมดุลถ้าคุณคือคนธาตุน้ำโปรดภูมิใจในหัวใจที่อ่อนโยนและเยียวยาผู้อื่นได้เพราะพลังนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้ความรักของคุณไม่ใช่เพียงรักที่หวือหวาแต่เป็นรักที่ยั่งยืนการปรับสมดุลความสัมพันธ์ธาตุน้ำกับธาตุต่างๆในความรักธาตุน้ำไม่เคยเดินเดี่ยวค่ะเพราะชีวิตจริงไม่มีใครมีแค่ธาตุเดียวความสัมพันธ์จึงเกิดจากการเกื้อกูลระหว่างธาตุและนี่คือวิธีที่ธาตุน้ำจะปรับสมดุลกับธาตุอื่นๆได้ 1. ธาตุน้ำกับธาตุน้ำเมื่อน้ำเจอกับน้ำก็เหมือนสายน้ำสองสายมารวมเป็นแม่น้ำใหญ่เต็มไปด้วยความเข้าใจเห็นอกเห็นใจทั้งคู่จะโอบอุ้มกันด้วยความอ่อนโยนแต่สิ่งที่ต้องระวังคือน้ำมากไปก็ท่วมได้นะคะต้องรู้จักวางเป้าหมายร่วมกันไม่ปล่อยให้ไหลไปเรื่อยจนไร้ทิศทาง 2. ธาตุน้ำกับธาตุไม้เมื่อธาตุน้ำเจอกับธาตุไม้เหมือนสายฝนที่ฉโลมต้นไม้ให้งอกงามความรักแบบนี้จะเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและการผลักดันคู่แบบนี้มักช่วยกันสร้างสิ่งใหม่ๆได้ดีแต่ต้องระวังอย่าให้น้ำมากเกินไปจนทำให้ไม้แฉะหรืออ่อนไหวเกินไป 3. ธาตุน้ำกับธาตุไฟ
น้ำกับไฟคือความต่างสุดขั้วน้ำสงบเย็นแต่ไฟเร่าร้อนถ้ารู้จักประคองไฟให้พอดีน้ำให้สมดุลความสัมพันธ์นี้จะอบอุ่นมีสีสันและเติมเต็มกันอย่างงดงามแต่ถ้าไม่รู้จักควบคุมไฟจะร้อนเกินไปหรือน้ำจะดับไฟหมดสุดท้ายความรักก็อาจกลายเป็นเท่าฐานได้ 4. ธาตุน้ำกับธาตุดินเมื่อน้ำกับดินมารวมกันจะกลายเป็นความมั่นคงเหมือนผืนดินชุ่มน้ำดินทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงส่วนน้ำทำให้ยืดหยุ่นคู่นี้เหมาะกับการสร้างครอบครัววางแผนอนาคตร่วมกันแต่ต้องระวังไม่ให้ดินมากเกินไปจนกดทับสายน้ำไม่ให้ไหล 5. ธาตุน้ำกับธาตุทองน้ำกับทองเปรียบเหมือนความคิดที่ชัดเจนมาผสานกับหัวใจที่อ่อนโยนทองช่วยให้ความรักมีเหตุผลไม่ล่องลอยน้ำช่วยให้ทองไม่แข็งกระด้างเกินไปคู่แบบนี้จึงมักร่วมกันสร้างสิ่งงดงามได้ทั้งในชีวิตจริงและงานสร้างสรรค์ด้วยนี่แหละพลังของธาตุน้ำไม่ว่าจะอยู่กับใครธาตุน้ำจะเติมเต็มด้วยความอ่อนโยนแต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลเพราะน้ำถ้ามากไปก็ท่วมถ้าน้อยไปก็แห้งแล้งและในความรักสมดุลคือคำตอบเสมอค่ะกรณีศึกษาความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำบางครั้งความรักก็ไม่ใช่เพียงเรื่องของหัวใจสองดวงแต่คือการเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลกันและกันโดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายเป็นคนธาตุน้ำค่ะกรณีที่ 1 คู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุน้ำแต่อีกฝ่ายเป็นธาตุไฟมักจะเจอสถานการณ์ที่ไม่สมดุลอยู่บ่อยๆค่ะเพราะไฟเร่าร้อนอยากเดินหน้าแต่น้ำกลับนิ่งเงียบและชอบฟังมากกว่าพูดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนธาตุไฟจะรู้สึกเหมือนคู่ของตัวเองเฉื่อยในขณะที่คนธาตุน้ำก็จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายเร่งเกินไปวิธีปรับสมดุลคือคนธาตุน้ำค่ะต้องกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นพูดบ้างยิ้มบ้างหรือใส่ใจด้วยการชมเล็กๆน้อยๆเพราะสิ่งเล็กๆนี้ค่ะจะกลายเป็นน้ำที่เติมใจให้ไฟลุกอย่างอบอุ่นกรณีที่ 2อีกแบบหนึ่งคือคู่รักที่ต่างก็เป็นคนธาตุน้ำทั้งคู่ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มจืดจางเพราะไม่มีใครริเริ่มหรือสร้างเป้าหมายร่วมกันค่ะวิธีปรับสมดุลคือควรสร้างกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเช่นการออกเดินทางไปที่ไม่เคยไปเพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และทำให้สายน้ำสองสายไม่เพียงไหลเอื่อยๆแต่ไหลไปในทิศทางเดียวกันด้วยบทสรุปพลังของธาตุน้ำคือการสร้างความอ่อนโยนและความสงบในความสัมพันธ์การฟังอย่างตั้งใจการสนับสนุนและการอยู่เคียงข้างด้วยความยืดหยุ่นคือสิ่งที่ทำให้คนธาตุน้ำเป็นรักที่เยียวยาและเติมเต็มและอย่าลืมว่ารักไม่ใช่แค่เรื่องของการให้หรือรับเพียงฝ่ายเดียวแต่คือการไหลไปด้วยกันอย่างสมดุลเมื่อใดที่น้ำทั้งสองสายเรียนรู้จะไหลหล่อเลี้ยงหัวใจกันและกันเมื่อนั้นความรักก็จะกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ที่ไม่หวั่นเหือดแห้งไปค่ะบทที่ 2 พลังแห่งธาตุไม้ความรักแห่งการเติบโตและการสนับสนุนคุณผู้ฟังคะถ้าธาตุน้ำคือความอ่อนโยนธาตุไม้ก็คือการเติบโตค่ะเพราะหัวใจของคนธาตุไม้เต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่พร้อมจะผลักดันตัวเองและคนรักให้ก้าวไปข้างหน้าคนธาตุไม้ในความรักมักเป็นผู้ที่พาคู่รักไปสู่เส้นทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการสร้างบ้านใหม่หรือการเริ่มต้นธุรกิจทุกความสัมพันธ์ที่มีคนธาตุไม้จะเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจแต่สิ่งที่ต้องระวังคือในความมุ่งมั่นนั้นอาจมีความใจร้อนหรือกดดันโดยไม่รู้ตัวจึงต้องเรียนรู้ที่จะประคับประคองความอ่อนโยนไปพร้อมกันลองนึกภาพค่ะ
หากคู่รักของคุณกำลังเผชิญปัญหา คนธาตุไม้จะไม่ยอมยืนดูอยู่เฉยๆ แต่จะคอยผลัก คอยดัน คอยบอกว่าไปต่อเถอะ เราจะสู้ไว้ด้วยกัน นี่คือเสน่ห์ของธาตุไม้ค่ะ เพราะพวกเขาคือพลังงานที่ทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากการผลักดันมากเกินไป ก็อาจทำให้คู่รักเหนื่อยล้า เหมือนต้นไม้ที่เติบโตไวเกินไปจนรากไม่มั่นคง ดังนั้นธาตุไม้จึงต้องรู้จักหยุดพักบ้าง และเติมความอ่อนโยนให้หัวใจของตัวเองด้วยนะคะ ความรักของธาตุไม้คือรักที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง รักที่พร้อมจะเติบโตเคียงข้างกันไป ถ้าคุณมีคู่รักที่เป็นธาตุไม้โปรดภูมิใจเถอะค่ะเพราะพวกเขาคือแรงผลักดันที่ทำให้คุณก้าวไกลเสมอ และถ้าคุณเองคือธาตุไม้ ขอให้คุณใช้พลังนี้อย่างสมดุล เพราะเมื่อความมุ่งมั่นถูกหล่อเลี้ยงด้วยความอ่อนโยน ความรักของคุณก็จะมั่นคง ยั่งยืนและงดงามตลอดไปค่ะ การปรับสมดุลความสัมพันธ์ธาตุไม้กับธาตุต่างๆ คุณผู้ฟังคะ ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจสองดวง แต่คือการเรียนรู้ที่จะเกื้อกูลกัน เหมือนธรรมชาติที่หมุนเวียน และนี่คือวิธีที่ธาตุไม้จะปรับสมดุลเมื่ออยู่กับธาตุต่างๆ 1. ธาตุไม้กับธาตุน้ำ เมื่อน้ำกับไม้มาเจอกัน เหมือนฝนตกลงดิน น้ำช่วยหล่อเลี้ยงไม้ให้เติบโต แข็งแรงและงดงาม ความสัมพันธ์แบบนี้เต็มไปด้วยแรงสนับสนุนและการผลักดัน คู่แบบนี้จึงเหมาะกับการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นท่องเที่ยวธรรมชาติ วัดวา หรือกิจกรรมที่เติมพลังใจ 2. ธาตุไม้กับธาตุไม้ เมื่อไม้มาเจอกับไม้ ก็คือการเติบโตที่ต่อยอดกันอย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องระวังค่ะ เพราะไม้กับไม้เมื่อแข่งขันกันมากไป ก็อาจเกิดการกดดันกันเอง คู่รักแบบนี้จึงต้องรู้จักแบ่งบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจน เช่น คนหนึ่งดูแลบ้าน อีกคนทำงานเรื่องงานออฟฟิศ เพื่อไม่ให้พลังงานกลายเป็นการแย่งชิงกัน 3. ธาตุไม้กับธาตุไฟ ไม้กับไฟเหมือนแรงบันดาลใจกับพลังแห่งการจุดประกาย ไม้เติมเชื้อให้ไฟลุกโชน สร้างความอบอุ่นและเปี่ยมพลัง แต่หากไม่สมดุล ไฟอาจลุกแรงเกินไปจนเผาไหม้ไม้ได้ ดังนั้นคู่รักธาตุนี้ต้องรู้จักแบ่งพลังงานใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่นทำโครงการใหม่ๆร่วมกัน การวางแผนอนาคตหรือสร้างธุรกิจคู่ 4. ธาตุไม้กับธาตุดิน ไม้กับดินคือการผสมผสานของความมั่นคงกับการเติบโต ดินทำให้ไม้อย่างรากแน่น ไม้ทำให้ดินมีชีวิตชีวา ความรักแบบนี้เหมาะกับการวางรากฐานชีวิตคู่ระยะยาว เช่นการวางแผนครอบครัว การเงินหรือการสร้างบ้านด้วยกัน 5. ธาตุไม้กับธาตุทอง เมื่อไม้เจอกับทอง ทองคือระเบียบ วินัย ความชัดเจน ส่วนไม้คือการเติบโต ความสร้างสรรค์ ถ้าอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลจะทำให้เกิดความลงตัว ไม้จะไม่ฟุ้งฝันเกินไป และทองจะไม่แข็งจนไร้ชีวิตชีวา คู่แบบนี้เหมาะกับการทำสิ่งที่ต้องใช้ทั้งความคิดและการวางแผน เช่นการทำธุรกิจหรือโครงการที่ต้องการทั้งไอเดียและระบบ เพราะความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นธาตุอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักเกื้อกูลกันอย่างไร เมื่อธาตุไม้รู้จักผสมผสานกับพลังของผู้อื่น ความรักก็จะเบ่งบานเหมือนปลาที่เติบโตอย่างงดงามค่ะ กรณีศึกษาความสัมพันธ์ของคนธาตุไม้ ความรักไม่เคยเดินเป็นเส้นตรงนะคะ บางครั้งก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่จะเติบโต แต่บางครั้งก็เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ถาโถม โดยเฉพาะเมื่อคนหนึ่งเป็นธาตุไม้ สถานการณ์ที่ 1 ลองนึกภาพค่ะ ฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุไม้ ผู้มุ่งมั่นอยากเติบโตไปข้างหน้า อีกฝ่ายเป็นธาตุน้ำผู้โอบอุ้มด้วยความอ่อนโยน
ในช่วงแรกความสัมพันธ์เต็มไปด้วยการเกื้อกูลกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนธาตุไม้เริ่มรู้สึกว่าน้ำช่างเอื่อยไปหน่อย ส่วนน้ำก็รู้สึกว่าไม้เร่งเกินไปจนบั่นทอนหัวใจ การปรับสมดุล คู่รักแบบนี้จึงต้องมีกิจกรรมร่วมกันที่กระตุ้นทั้งสองฝ่าย เช่นการออกกำลังกาย หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อให้หัวใจได้เติบโตไปพร้อมกัน สถานการณ์ที่ 2 อีกกรณีหนึ่งคือ คู่รักที่ต่างก็เป็นธาตุไม้ทั้งคู่ เวลารักกันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และแรงผลักดัน แต่ปัญหาก็คือพลังที่แรงเกินไปทำให้กลายเป็นการแข่งขันโดยไม่รู้ตัว การปรับสมดุล วิธีแก้คือต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนค่ะ เช่นคนหนึ่งดูแลเรื่องครอบครัว อีกคนหนึ่งดูแลเรื่องงาน เพื่อไม่ให้กลายเป็นแรงปะทะที่ทำร้ายความรัก บทสรุป พลังแห่งธาตุไม้ คือพลังแห่งการเติบโต การสนับสนุนและแรงบันดาลใจ แต่การเติบโตที่ดีต้องมีทั้งน้ำที่อบอุ้ม ไฟที่ส่องสว่างและดินที่มั่นคงหนุนเสริม เมื่อธาตุไม้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาพลังจากรอบด้าน ความรักก็จะไม่ใช่เพียงการผลักไปข้างหน้า แต่คือการเดินเคียงกันอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ บทที่ 3 พลังแห่งธาตุไฟ ความรักที่ร้อนแรงและเปี่ยมพลัง คุณผู้ฟังคะถ้าธาตุน้ำคือความอ่อนโยน ธาตุไม้คือการเติบโต ธาตุไฟก็คือพลังงานแห่งชีวิตค่ะ คนที่เป็นธาตุไฟมักเต็มไปด้วยความหลงไหล ความกล้าและความมุ่งมั่น ในความรัก คนธาตุไฟไม่ใช่คนที่จะรักแบบเงียบๆ แต่เป็นคนที่รักแล้วต้องประกาศต้องแสดงออก ต้องทำให้คนรักรู้สึกว่าคุณสำคัญที่สุด พวกเขามักจะพาคู่ไปทำสิ่งใหม่ๆที่เต็มไปด้วยแพชชั่น เช่นการเดินทาง การผจญภัย หรือแม้แต่การทำอะไรโรแมนติกเล็กๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์มีสีสันอยู่เสมอ แต่ในอีกด้านหนึ่ง พลังที่ร้อนแรงเกินไปของคนธาตุไฟ บางครั้งก็อาจทำให้ความรักกลายเป็นความเร่าร้อนที่เผาผลาญ คู่รักธาตุไฟจึงต้องเรียนรู้ว่าจะไม่ใช้ไฟทั้งกองไปในคราวเดียว แต่แบ่งเป็นแสงอุ่นๆที่ส่องทางให้กันและกัน เพื่อให้รักนี้ยืนยาวนาน ไม่ใช่เพียงแค่วูบวาบ ในระยะเริ่มต้นคนธาตุไฟจะเติมเต็มความสัมพันธ์ด้วยความสดใหม่ แต่ในระยะยาวต้องฝึกการรักษาความสมดุล ไม่ใช่รักแรงจนหมดแรง แต่รักอย่างพอดี เพื่อให้ความรักกลายเป็นไฟที่ให้พลังงาน ไม่ใช่ไฟที่ทำลาย ถ้าคุณมีคนรักเป็นธาตุไฟ โปรดชื่นชมเขาเถอะค่ะ เพราะพวกเขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ชีวิตคุณไม่เงียบเหงา และถ้าคุณเองคือธาตุไฟ ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังนี้ เพราะเมื่อไฟถูกใช้ในทางที่พอดี มันจะอบอุ่น สว่างไสวและนำพาความรักของคุณไปไกลอย่างมั่นคงค่ะ การปรับสมดุลความสัมพันธ์ธาตุไฟกับธาตุต่างๆ คุณผู้ฟังคะธาตุไฟคือพลังแห่งความเร่าร้อนเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แต่ถ้าไฟแรงเกินไปก็เผาผลาญได้ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อไฟอยู่กับธาตุต่างๆ ความรักจะปรับสมดุลได้อย่างไร 1. ธาตุไฟกับธาตุน้ำเมื่อไฟเจอกับน้ำไฟให้พลังและความกล้า ส่วนน้ำให้ความสงบและเย็น ความสัมพันธ์นี้จึงเหมือนการโอบกอดกันอย่างลงตัว ถ้าไฟร้อนเกินไปน้ำก็จะคอยปลอบโยน และถ้าน้ำเย็นเกินไปไฟก็จะช่วยจุดประกายให้ชีวิตไม่เงียบเหงา ตัวอย่างนะคะ คนธาตุน้ำสามารถใช้คำพูดที่อ่อนโยนเพื่อทำให้ไฟผ่อนคลายแล้วรักกันได้อย่างยั่งยืน 2. ธาตุไฟกับธาตุไม้ ไฟกับไม้เป็นพลังที่หนุนเสริมกันค่ะ ไม้เติมเชื้อให้ไฟลุกโชน ไฟก็ทำให้ไม้เปล่งประกาย คู่แบบนี้จึงเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และความหวัง แต่ต้องระวังอย่าให้แรงเกินไปจนเผาไหม้ความสัมพันธ์
ตัวอย่างเช่นการทำกิจกรรมร่วมกันเช่นทำอาหารเปิดร้านเล็กๆหรือเดินทางไปพบประสบการณ์ใหม่ๆจะทำให้ความสัมพันธ์ของไม้กับไฟเต็มไปด้วยสีสัน 3. ธาตุไฟกับธาตุไฟเมื่อไฟมาเจอกับไฟความสัมพันธ์นี้จะร้อนแรงมากค่ะแต่ก็อาจกลายเป็นการแข่งขันหรือปะทะกันได้ง่ายซึ่งสำคัญคือการสร้างพื้นที่พักผ่อนเพื่อให้ไฟทั้งสองไม่ลุกลามจนเกินไปตัวอย่างเช่นการแบ่งเวลาพักผ่อนเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจะช่วยให้ไฟทั้งสองไม่ลุกลามจนเกินไป 4. ธาตุไฟกับธาตุดินดินคือความมั่นคงไฟคือพลังที่ผลักดันเมื่อไฟอยู่กับดินความสัมพันธ์จึงมั่นคงและสมดุลไฟให้แรงบันดาลใจดินให้รากฐานเหมาะกับการสร้างครอบครัวหรือการวางแผนอนาคตตัวอย่างเช่นคู่รักแบบนี้เหมาะกับการพูดคุยเรื่องแผนชีวิตยาวๆเช่นการลงทุนการสร้างบ้านหรือเป้าหมายร่วมกัน 5. ธาตุไฟกับธาตุทองเมื่อไฟกับทองเหมือนพลังแห่งการจัดการและความชัดเจนมารวมกันทองช่วยทำให้ไฟไม่ลุกเกินไปและใช้พลังอย่างมีประสิทธิภาพไฟเองก็ช่วยทำให้ทองไม่แข็งกระด้างเกินไปตัวอย่างเช่นการทำโครงการร่วมกันเช่นธุรกิจใหม่หรือกิจกรรมที่ต้องใช้ทั้งพลังและระบบจะทำให้ไฟกับทองเกื้อกูลกันอย่างลงตัวเพราะความรักไม่ใช่แค่มีพลังมากมายแต่คือการรู้จักใช้พลังนั้นอย่างสมดุลเมื่อไฟเรียนรู้ที่จะอบอุ่นไม่ใช่เร่าร้อนจนลุกลามความรักก็จะกลายเป็นแสงสว่างที่ส่องนำทางหัวใจค่ะกรณีศึกษาความสัมพันธ์ของคนธาตุไฟคนที่เกิดมาเป็นธาตุไฟมักจะมีหัวใจที่ร้อนแรงค่ะเต็มไปด้วยความหลงไหลและแรงผลักดันแต่เมื่อพูดถึงเรื่องความรักแล้วไฟก็มีทั้งด้านที่เปล่งประกายและด้านที่ต้องระวังสถานการณ์ที่ 1ลองนึกภาพนะคะคู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุไฟส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุดินไฟมักจะรู้สึกว่าดินนั้นนิ่งเงียบจนบางครั้งก็ดูไม่ค่อยสนใจแต่แท้จริงแล้วดินกำลังมอบความมั่นคงให้ไฟโดยที่ไฟอาจไม่ทันเห็นคุณค่าการปรับสมดุลสิ่งที่ทำได้คือแบ่งหน้าที่ในความสัมพันธ์ให้ชัดเจนไฟเติมสีสันความคิดสร้างสรรค์ส่วนดินคอยดูแลเสถียรภาพและความมั่นคงเมื่อทั้งสองเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของกันและกันความรักก็จะไม่ใช่เพียงไฟลุกวูบแต่คือไฟที่ส่องแสงอุ่นยาวนานค่ะสถานการณ์ที่ 2อีกแบบหนึ่งคือเมื่อไฟมาเจอกับไฟความรักเต็มไปด้วยความตื่นเต้นทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันแต่บ่อยครั้งไฟทั้งสองก็อาจจะปะทะกันเพราะต่างก็มีความต้องการชัดเจนการปรับสมดุลคู่รักแบบนี้ต้องรู้จักแบ่งบทบาทและรับผิดชอบคนหนึ่งเน้นการสร้างสรรค์แผนงานใหญ่อีกคนหนึ่งเน้นการตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้ไฟทั้งสองไม่เผาผลาญกันเองแต่กลายเป็นพลังร่วมที่เกื้อกูลบทสรุปพลังแห่งธาตุไฟคือพลังแห่งความหลงไหลความเร่าร้อนและความกล้าแต่ไฟถ้าแรงเกินไปก็อาจทำลายสิ่งรอบข้างดังนั้นหัวใจของคนธาตุไฟต้องเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลเมื่อไฟได้รับการโอบอุ้มด้วยความมั่นคงของดินความอ่อนโยนของน้ำและเรียนรู้ที่จะไม่ใช้พลังหมดในคราวเดียวไฟนั้นก็จะกลายเป็นแสงสว่างที่นำทางความรักให้ยั่งยืนไม่ใช่เพียงวูบวาบแต่เต็มไปด้วยความสุขและความมั่นคงค่ะบทที่ 4 พลังแห่งธาตุดินความรักที่มั่นคงและอบอุ่นคุณผู้ฟังคะถ้าธาตุน้ำคือความอ่อนโยนธาตุไม้คือการเติบโตธาตุไฟคือความร้อนแรงธาตุดินก็คือรากฐานของความมั่นคงค่ะเพราะดินคือพลังที่อบอุ้มดูแลและทำให้ทุกสิ่งอย่างรากได้อย่างมั่นใจ
คนธาตุดินในความรักมักเป็นเหมือนเสาหลักคอยรับผิดชอบวางแผนและสร้างความมั่นใจให้คู่รักในความสัมพันธ์คนธาตุดินจะเน้นความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินครอบครัวหรือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนแต่สิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือเวลามีปัญหาคนธาตุดินจะไม่หนีค่ะพวกเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นคอยเป็นกำลังใจให้คู่รักเสมอตัวอย่างเวลาคู่รักทะเลาะหรือเผชิญเรื่องยากๆคนธาตุดินจะเป็นข่ายที่คอยประครับประคองไม่ปล่อยให้ใครล้มลงง่ายๆพวกเขาจะหาทางออกที่มีเหตุผลแล้วพาคู่รักเดินหน้าต่อไปแต่ในอีกด้านหนึ่งคนธาตุดินก็อาจจะติดกับความระมัดระวังมากเกินไปบางครั้งความมั่นคงที่มากเกินกลายเป็นความยึดติดจึงต้องเรียนรู้ที่จะผ่อนปรนและเติมความอ่อนโยนเข้าไปเพื่อไม่ให้ความรักกลายเป็นเพียงภาระแต่ยังคงเป็นที่พักพิงใจให้แก่คู่รักดังนั้นถ้าคุณมีคนรักเป็นธาตุดินคุณจะมีเสาหลักที่มั่นคงในชีวิตและถ้าคุณเองคือธาตุดินขอให้คุณเติมรากฐานนั้นด้วยความอ่อนโยนและความยืดหยุ่นเพราะเมื่อความมั่นคงถูกผสมกับความอบอุ่นความรักของคุณจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไปค่ะการปรับสมดุลความสัมพันธ์ธาตุดินกับธาตุต่างๆคุณผู้ฟังคะดินคือรากฐานของโลกเช่นเดียวกับความรักถ้าไม่มีดินที่มั่นคงความรักก็เหมือนต้นไม้ที่ไม่มีรากอะค่ะแต่ดินจะอยู่ร่วมกับธาตุอื่นๆได้อย่างไรบ้างวันนี้เรามาดูกันค่ะ 1. ธาตุดินกับธาตุน้ำเมื่อดินเจอกับน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ดินก็สร้างความมั่นคงให้น้ำความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความสงบอบอุ่นและผ่อนคลายตัวอย่างเช่นการพากันไปพักผ่อนในสวนเดินเล่นหรือทำกิจกรรมเรียบๆเพื่อสร้างความผูกพันจากความสงบสุขที่แท้จริง 2. ธาตุดินกับธาตุไม้เติบโตได้เพราะมีดินเป็นรากฐานดินคอยสนับสนุนส่วนไม้ก็มอบแรงบันดาลใจตัวอย่างทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกันดินคอยดูแลความมั่นคงส่วนไม้สร้างไอเดียและแรงขับเคลื่อนใหม่ๆ 3. ธาตุดินกับธาตุไฟให้ความอบอุ่นนะแต่ถ้าแรงเกินไปก็เผาดินให้แตกราวได้นะดังนั้นความสัมพันธ์นี้ต้องใช้ดินคอยควบคุมไฟให้อยู่ในขอบเขตตัวอย่างเช่นเมื่อคู่รักไฟมีความร้อนแรงดินสามารถใช้เหตุผลและความนิ่งสงบช่วยประคองไฟให้กลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์ไม่ใช่พลังที่ทำลาย 4. ธาตุดินกับธาตุดินเมื่อดินเจอดินก็เหมือนเสาหลักมาพบกันความสัมพันธ์นี้มั่นคงยาวนานแต่บางครั้งอาจหนักแน่นเกินไปจนขาดสีสันตัวอย่างการทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการปลูกต้นไม้วางแผนครอบครัวจะช่วยให้ความรักมั่นคงแต่ไม่จืดชืดค่ะ 5. ธาตุดินกับธาตุทองคือความชัดเจนดินคือความมั่นคงเมื่อสองพลังนี้อยู่ด้วยกันความรักจะเต็มไปด้วยเหตุผลและการวางแผนที่มีประสิทธิภาพค่ะตัวอย่างเวลามีปัญหาในชีวิตดินจะเสนอแนวทางที่มั่นคงส่วนทองจะช่วยคิดกลยุทธ์ที่เฉียบคมทำให้คู่รักมีทั้งรากฐานและทิศทางที่ชัดเจนเพราะความรักไม่ใช่แค่ความหวานชั่วคราวแต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงเหมือนดินที่โอบอุ้มโลกทั้งใบและเมื่อดินเรียนรู้ที่จะรับน้ำเติมไฟหล่อเลี้ยงไม้และเก็บทองอย่างพอดีความรักนั้นก็จะยั่งยืนตราบนานเท่านานค่ะกรณีศึกษาความสัมพันธ์ของคนธาตุดินในความรักมักจะเป็นเหมือนเสาหลักของชีวิตคู่พวกเขามั่นคงซื่อสัตย์และพร้อมรับผิดชอบมากทีเดียวค่ะแต่บางครั้งความมั่นคงนี้อาจกลายเป็นความแข็งกระด้างจนทำให้ความรักขาดรสชาติไปบ้างคือสถานการณ์ที่1นะคะถ้าคู่รักฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุดินอีกฝ่ายเป็นธาตุไฟเนี่ยคือไฟมักจะรู้สึกว่าดินนั้นนิ่งเกินไปไม่ค่อยแสดงความตื่นเต้นหรือว่าความโรแมนติกสักเท่าไหร่
แต่จริงๆแล้วเขากำลังสร้างความมั่นคงให้ไฟเนี่ยยืนอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะการปรับสมดุลของคนสองธาตุนี้ก็คือควรหากิจกรรมที่ผสมผสานความต้องการของทั้งคู่คือดินน่ะวางแผนให้ชัดเจนส่วนไฟเนี่ยเติมสีสันความสนุกเช่นอาจจะทำอาหารร่วมกันหรือว่าออกทริปเล็กๆน้อยๆเพื่อเติมพลังให้ชีวิตรักนะคะสถานการณ์ที่2คือคู่รักที่ทั้งสองฝ่ายเป็นธาตุดินค่ะมักจะทุ่มเทกับงานหนักจนลืมเวลาของความรักสิ่งที่ตามมาคือความเหนื่อยล้าและระยะห่างนะคะการปรับสมดุลของคนธาตุดิน2คนนี้ก็คือต้องจัดเวลาในแต่ละสัปดาห์สำหรับกิจกรรมที่ช่วยคลายความตึงเครียดเช่นการเดินทางไปพักผ่อนหรือทำกิจกรรมธรรมดาที่เติมความสุขง่ายๆบทสรุปนะคะพลังของธาตุดินคือความมั่นคงและความรับผิดชอบพวกเขาเป็นเหมือนเสาหลักที่ทำให้ความรักไม่พังทลายแต่ในขณะเดียวกันคนธาตุดินก็ต้องเรียนรู้ที่จะเติมสีสันและเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆค่ะเมื่อดินผสานความมั่นคงเข้ากับความอ่อนโยนความรักก็จะยั่งยืนและเต็มไปด้วยความสุขในทุกช่วงเวลาค่ะบทที่ 5 พลังแห่งธาตุทองความรักที่ชัดเจนและมีวินัยเวลาพูดถึงธาตุทองสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือความเป็นระเบียบความเด็ดเดี่ยวและความมุ่งมั่นคนธาตุทองมักเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตรักความชัดเจนไม่ชอบความคลุมเครือและเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ก็จะแสดงออกด้วยความรับผิดชอบที่มั่นคงธาตุทองในความรักเหมือนการสร้างบ้านที่มีเสาเข็มแข็งแรงไม่ใช่บ้านที่สวยเพียงภายนอกแต่เป็นบ้านที่ยืนยงอยู่ได้ทุกฤดูกาลคนธาตุทองจึงให้ความสำคัญกับการวางแผนทั้งการเงินการงานและแม้แต่เป้าหมายในชีวิตคู่ยกตัวอย่างเช่นเวลาจะวางอนาคตร่วมกันคนธาตุทองจะไม่พูดลอยๆแต่จะลงละเอียดอย่างจริงจังวางแผนชัดเจนว่าจะทำงานเก็บเงินอย่างไรจะสร้างครอบครัวแบบไหนหรือแม้แต่จะเดินทางไปสู่ฝันร่วมกันอย่างไรนี่คือสิ่งที่ทำให้ธาตุทองเป็นพลังแห่งความมั่นคงในความรักค่ะแต่ว่าความเด็ดเดี่ยวก็อาจกลายเป็นดาบสองคมถ้าไม่มีความอ่อนโยนผสมอยู่ด้วยนะเพราะถ้ามีแต่ความชัดเจนที่เข้มงวดเกินไปความรักอาจกลายเป็นเหมือนกฎเหล็กที่บีบหัวใจให้อึดอัดได้เช่นกันดังนั้นธาตุทองจึงต้องเรียนรู้ที่จะผสมผสานเหตุผลกับความเมตตาใช้ความมั่นคงเป็นรากฐานแต่เปิดพื้นที่ให้ความอ่อนโยนได้เติบโตในช่วงแรกของความรักคนธาตุทองมักใช้เหตุผลในการสร้างความสัมพันธ์ใส่ใจรายละเอียดเพื่อทำให้คู่รักมั่นใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปธาตุทองยังคงรักษาความสัมพันธ์ไว้อย่างมั่นคงด้วยคำมั่นสัญญาที่ชัดเจนและการสื่อสารตรงไปตรงมาทั้งหมดนี้ก็คือเสน่ห์ของธาตุทองค่ะความรักที่ไม่ได้มีเพียงความหวานแต่เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวและปลอดภัยธาตุทองจึงเปรียบเสมือนทองคำที่แท้จริงยิ่งถูกหลอมยิ่งงดงามยิ่งผ่านกาลเวลายิ่งเปล่งประกายในโลกของความรักไม่มีใครเหมือนใครเสียทีเดียวธาตุของแต่ละคนเปรียบเสมือนรากฐานที่บอกได้ว่าความสัมพันธ์จะงดงามหรือท้าทายอย่างไรเรามาลองพิจารณากรณีศึกษาของคนที่มีธาตุทองกันค่ะสถานการณ์แรกเมื่อคู่รักฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุทองส่วนอีกฝ่ายเป็นธาตุไม้ธาตุทองอาจรู้สึกว่าธาตุไม้นั้นน่ะคิดสร้างสรรค์เก่งแต่ไม่เป็นระบบระเบียบเหมือนทองที่ชอบความชัดเจนสิ่งที่จะช่วยรักษาความรักนี้ไว้ได้คือการเปิดใจให้ทองได้เรียนรู้ความสดใหม่ของไม้และให้ไม้ได้เรียนรู้ความละเอียดรอบคอบจากทองสถานการณ์ที่2คู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุทองและอีกฝ่ายเป็นธาตุไฟมักเผชิญความท้าทายที่ต่างฝ่ายต่างเข้มแข็งธาตุไฟมีความร้อนแรงเกินไปขณะที่ธาตุทองก็มักยึดมั่นในความเด็ดขาดถ้าทั้งคู่ไม่รู้จักผ่อนปรนความสัมพันธ์อาจเกิดการปะทะกันได้ง่ายทางออกคือทองควรใช้ความสงบ
ใช้เหตุผลช่วยคลายความตึงเครียดและไฟเองก็ต้องรู้จักถ่อนทอนความร้อนแรงลงเพื่อสร้างสมดุลให้ความรักไม่ลุกเป็นไฟนะคะบทสรุปพลังแห่งธาตุทองคือพลังของความชัดเจนความละเอียดความมั่นคงและการใช้เหตุผลเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้ความรักไม่ล่องลอยแต่กลับมั่นคงเหมือนมีเส้นทางที่ชัดเจนให้ก้าวเดินทองสอนให้เรารู้จักมองความรักอย่างมีวินัยวางใจในความสัมพันธ์และเปิดใจกับมุมมองใหม่ๆของธาตุอื่นการเรียนรู้เช่นนี้จะช่วยให้ความรักดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและเติมเต็มทุกมิติของคู่ชีวิตนะคะเพราะความรักไม่ได้อยู่ที่ใครถูกหรือผิดแต่อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ปรับสมดุลและเติมเต็มกันและกันได้อย่างไรค่ะบทที่ 6 สมดุลแห่งธาตุในความรักเมื่อเราพูดถึงความรักหลายคนอาจคิดถึงความหวานความอบอุ่นหรือแม้กระทั่งความเสียสละแต่แท้จริงแล้วความรักยังต้องการสมดุลเหมือนธรรมชาติที่ต้องอาศัยธาตุทั้ง5เกื้อกูลกันก่อนที่คู่รักจะสร้างสมดุลได้สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักเข้าใจตัวตนของทั้งตัวเราเองและคนที่เรารักเพราะแต่ละธาตุไม่ว่าจะเป็นน้ำไม้ไฟดินหรือทองล้วนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ส่งผลโดยตรงต่อบุคลิกภาพและวิธีการแสดงออกในความสัมพันธ์คนธาตุน้ำมักอ่อนโยนยืดหยุ่นและสื่อสารเก่งคนธาตุไม้เปี่ยมด้วยพลังแห่งการเติบโตและความคิดสร้างสรรค์คนธาตุไฟเร่าร้อนจริงจังและมีแรงขับเคลื่อนมหาศาลส่วนคนธาตุดินมั่นคงหนักแน่นให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่คนรอบข้างส่วนคนธาตุทองเด่นชัดในความละเอียดรอบคอบและมีวินัยเมื่อธาตุเหล่านี้มาบรรจบกันในความรักถ้าเข้าใจและเกื้อกูลกันก็จะเกิดเป็นพลังแห่งสมดุลแต่ถ้าไม่เข้าใจก็อาจกลายเป็นความขัดแย้งที่บั่นทอนหัวใจได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนธาตุน้ำและคู่รักของคุณเป็นคนธาตุไฟคุณอาจรู้สึกว่าความร้อนแรงของไฟนั้นมากเกินไปแต่หากคุณใช้ความอ่อนโยนของน้ำเข้าช่วยหล่อเลี้ยงก็สามารถลดทอนความรุนแรงของไฟได้ทำให้ไฟไม่เผาผลาญแต่กลับให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตคู่นี่แหละค่ะสมดุลแห่งธาตุในความรักเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ทำให้ความรักยั่งยืนได้ไม่ใช่ด้วยความฝืนทนแต่ด้วยความเข้าใจและการเกื้อกูลกันเหมือนธรรมชาติเพราะความรักไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อทำให้ใครสมบูรณ์แต่เกิดขึ้นเพื่อให้เราสองคนเรียนรู้ที่จะเติมเต็มกันและกันวัฏจักรส่งเสริมและทำลายการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างสมดุลเมื่อเราศึกษาเรื่องสมดุลแห่งธาตุในความรักเราจะพบว่าธรรมชาติไม่ได้ให้เพียงพลังแห่งการเกื้อกูลแต่ยังมีพลังแห่งการถ่วงดุลและการปรับเปลี่ยนเพื่อไม่ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปสิ่งนี้เราเรียกว่าวัฏจักรเสริมและวัฏจักรทำลายในวัฏจักรเสริมธาตุหนึ่งจะช่วยเกื้อกูลอีกธาตุหนึ่งอย่างอ่อนโยนน้ำเสริมไม้น้ำช่วยหล่อเลี้ยงให้ไม้เติบโตไม้เสริมไฟไม้เป็นเชื้อเพลิงให้ไฟสว่างไสวไฟเสริมดินไฟเผาไม้กลายเป็นเท่ากลับคืนสู่ดินดินเสริมทองเมื่อโลหะเย็นตัวก็จะกลั่นหยดน้ำออกมานี่คือความงดงามของการเกื้อกูลเหมือนคู่รักที่รู้จักเติมเต็มซึ่งกันและกันแต่ในขณะเดียวกันธรรมชาติก็มีวัฏจักรทำลายเพื่อควบคุมไม่ให้สิ่งใดล้นเกินน้ำดับไฟไฟหลอมทองทองตัดไม้
ไม้ชอนชัยดิน ดินขวางกั้นหนามนี่คือบทเรียนที่สำคัญความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่เพียงการเติมเต็มอย่างเดียวแต่ยังต้องรู้จักควบคุมปรับและประคองกันและกันเพราะบางครั้งความรักที่เร่าร้อนเกินไปก็อาจเผาผลาญหัวใจให้มอดไหม้แต่หากเรานำวัฏจักรเสริมเข้ามาเช่นใช้ความอ่อนโยนของน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงไฟที่กำลังโหมแรงก็จะเกิดสมดุลที่งดงามดังคำโบราณที่ว่ารักไม่ใช่การครอบครองแต่คือการประคับประคองดังนั้นหากเราเข้าใจวัฏจักรทั้งสองด้านนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นพลังเสริมเปลี่ยนการบั่นทอนให้กลายเป็นการเกื้อกูลและสุดท้ายความรักก็จะกลายเป็นพลังที่มั่นคงยั่งยืนและงดงาม บทส่งท้าย ความรักแท้จริงแล้วไม่ใช่จุดหมายปลายทางค่ะแต่เป็นการเดินทางอันยาวไกลที่เราต้องเรียนรู้ปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับคนที่เราเลือกเดินเคียงข้างพระสูตรโบราณบอกว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกเพียงชั่วขณะหากแต่เป็นศิลปะแห่งการลงมือทำเป็นการดูแลเอาใจใส่เติมเต็มและเสริมแรงใจให้กับกันอย่างต่อเนื่องไม่ต่างจากพลังงานของธรรมชาติที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงและเกื้อกูลกันตลอดเวลาดังนั้นความรักที่ยั่งยืนจึงไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่แต่คือการเคลื่อนไหวไปด้วยกันอย่างไม่หยุดยัง้งวิทยาศาสตร์ของหัวใจบอกกับเราว่าเมื่อเรานำหลักเบญจธาตุมาเป็นเครื่องมือเราจะมองเห็นโครงสร้างความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นน้ำสอนให้เรายืดหยุ่นไม้สอนให้เราเติบโตไฟสอนให้เรามีชีวิตชีวาดินสอนให้เรามั่นคงและทองสอนให้เรามีระเบียบและชัดเจนเมื่อพลังเหล่านี้มาประสานกันความรักก็จะมีสมดุลมีพลังและยั่งยืนลองจินตนาการดูสิคะหากคุณเป็นธาตุน้ำที่อ่อนไหวแล้วคู่ของคุณเป็นไฟที่ร้อนแรงแทนที่ความต่างจะเป็นชนวนให้เกิดการขัดแย้งคุณสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ความอ่อนโยนของน้ำมาหล่อเลี้ยงให้คลายความร้อนแรงของไฟให้ทั้งสองกลายเป็นพลังงานที่สร้างสรรค์หรือถ้าคุณเป็นทองที่ชัดเจนและมีวินัยแต่คู่ของคุณเป็นไม้ที่รักอิสระและชอบเติบโตความต่างนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาหากคุณใช้พลังของทองเสริมความมั่นคงให้ไม้และให้ไม้เติมเต็มชีวิตทองด้วยความสดใหม่และความคิดสร้างสรรค์นี่คือแก่นแท้ของศาสตร์แห่งรักเบญจธาตุแห่งหัวใจความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากความเหมือนแต่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลในความต่างเพราะสุดท้ายแล้วความรักก็เหมือนการเดินทางบนเส้นทางแห่งแสงสว่างหากเรายอมก้าวเดินไปด้วยกันเข้าใจและเกื้อกูลกันเหมือนธาตุทั้งห้าความรักนั้นจะไม่เพียงงดงามในวันนี้แต่จะยั่งยืนไปตราบนานเท่านานสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้ดิฉันอยากพาทุกท่านมารู้จักผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ใช่แค่นักเขียนแต่เป็นนักเดินทางผู้แสวงหาความหมายของชีวิตเขาคือแจ็คกิลีคนขนดวงผู้ที่เริ่มต้นเส้นทางจากการทำงานในองค์กรการเงินเจ้าของและผู้บริหารธุรกิจที่ปรึกษาบริหารจัดการและการตลาดผู้นำองค์กรต่างๆก่อนจะหันมาศึกษาศาสตร์แห่งธรรมชาติและชีวิตทั้งโหราศาสตร์ไทยจีนฮวงจุ้ยเบญจธาตุและพลังธรรมชาติแจ็คกิลีเชื่อว่าศาสตร์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของการทำนายอนาคตนะคะแต่เป็นเครื่องมือ
ที่จะช่วยให้มนุษย์เข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่น และสร้างสมดุลในทุกมิติของชีวิต ในฐานะนักเขียนเขาได้ฝากผลงานไว้มากมายทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นท่าแท้สมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตหรือศาสตร์แห่งรักเบญจธาตุแห่งหัวใจสมดุลรักที่พิสูจน์ได้และหนังสืออีบุ๊กอีกหลายเล่มในฐานะที่ปรึกษาเขาได้ถอดรหัสชีวิตผู้คนไม่ใช่เพื่อบอกโชคชะตานะคะแต่เพื่อเปิดทางเลือกให้แต่ละคนได้เห็นเส้นทางของตัวเองและเดินไปอย่างมั่นคงและมีพลังและในฐานะคนค้นดวงเขาคือผู้ทำให้ศาสตร์ที่เคยยากกลายเป็นเรื่องง่ายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้ด้วยตนเองนี่คือแจ็คกี้ลีคนค้นดวงนักเขียนที่ปรึกษาและนักถอดรหัสชีวิตผู้เชื่อมั่นว่าศาสตร์เบญจธาตุคือกุญแจที่จะพาเราสู่สมดุลความรักและความสุขที่ยั่งยืนเป็นไฮไลท์เลยนะครับศาสตร์แห่งรักเบญจธาตุแห่งหัวใจสมดุลรักที่พิสูจน์ได้เล่มนี้เนี่ยก็จะบอกในเรื่องของความรักของคนหนุ่มสาวนะของสามีภรรยาของแฟนนะครับคุณสามารถดูได้ว่าแฟนคุณเป็นคนแบบไหนคุณจะรักกับเขายังไงให้มันยืนยงนะครับเขาจะบอกว่า5ธาตุเป็นยังไงนะครับธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินซึ่งแต่ละธาตุก็มีสมดุลที่มันจะเกื้อกูลกันได้นะครับแล้วคุณจะอยู่อย่างไรให้มันมีความสุขคุณสามารถเซิร์ชได้นะครับโดยใช้คำว่าแจ็คกี้คนค้นดวงนะครับตามศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไปที่เป็นออนไลน์นะครับเป็นอีบุ๊กนะศูนย์หนังสือจุฬา C1 Book 9 in เม็ดปิ่นโตนะครับหรือคุณสามารถที่จะดูได้ที่ Shopee นะครับ